วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้มาชวนทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะก็กับเมนูนะคะน่องไก่อบขิงคีโตกันนะคะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราก่อนค่ะซึ่งเมนูนี้นะคะจะล็อกความฉ่ำของไก่ไว้ได้เยอะมากๆเลยนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะเราจะหั่นน่องไก่นะคะสับกันเลยค่ะตาลดอกมะพร้าวนะคะตามด้วยซีอิ๊วขาวคีโตค่ะน้ำมันหอยค่ะและซีอิ๊วดำคีโตนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้วีกูเต้นนะคะลงไปค่ะใช้มือนะคะค่อยๆนวดนะคะและหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะใส่ลงไปเพื่อล็อกความฉ่ำของไก่นั่นเองนะคะหลังจากนั้นคลุกเคล้าค่ะและนะคะเราจะมาเตรียมในส่วนของรากผักชีหั่นกันนะคะขิงค่ะกระเทียมค่ะหอมแดงค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยนะคะในส่วนของขิงกระเทียมนะคะและรากผักชีค่ะผัดให้หอมนะคะหลังจากนั้นนะคะทยอยใส่ไก่นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปในกระทะนะคะหลังจากนั้นผัดเลยจ้าและปิดฝาไว้นะคะเราจะทำการตุ๋นกันนะคะซึ่งเทคนิคนี้นะคะเราก็จะใช้น้ำพรมด้านบนนะคะเพื่อที่จะทำให้นะคะเนื้อไก่นั้นฉ่ำนะคะและสุกไวค่ะนี่เลยค่ะพอมันสุกด้านหนึ่งเราพลิกกลับอีก1ด้านค่ะตุ๋นต่อนะคะจนเนื้อไก่นั้นนุ่มค่ะจัดเสิร์ฟเลยจ้านี่เลยเมนูน่องไก่ตุ๋นขิงนะคะคีโตลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ